วัสดีค่ะลมฟ้าอากาศกับดิฉันพิมพ์ชนกติดชูค่ะเริ่มต้นวันนี้ค่ะไปติดตามสถานการณ์พายุบริเวณนะคะที่มีแนวโน้มว่าจะส่งผลกระทบต่อบ้านเราในวันพรุ่งนี้ค่ะพายุลูกนี้นะคะได้อ่อนกำลังลงแล้วค่ะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะซึ่งก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าเวียดนามนะคะในวันนี้ค่ะทำให้พรุ่งนี้นะคะภาคอีสานตอนล่างมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่งนะคะส่วนสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับอากาศที่ร้อนขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเพราะว่ามวลอากาศเย็นค่ะมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะจะมีอากาศเย็นสลับกับเจอฝนได้ในบางจุดระหว่างวันค่ะอากาศร้อนขึ้นได้ไม่นานนะคะต้นสัปดาห์หน้าค่ะอากาศก็จะค่อยๆเย็นลงอีก 3-5 องศาค่ะส่วนบริเวณภาคใต้นะคะวันจันทร์หน้าก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักได้บางแห่งค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกสวนลำไยนะคะเกษตรกรควรงดให้น้ำก่อนค่ะควรจะรดน้ำนะคะรอค่ะให้ต้นเนี่ยออกดอกอย่างชัดเจนนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำในปริมาณที่น้อยก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มในปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อผลผลิตที่สวยงามนะคะแล้วก็รสชาติก็หวานอร่อยได้ค่ะไปดูสภาพอากาศรายภาคกันต่อเลยนะคะเริ่มที่ภาคเหนือค่ะอากาศเย็นกับเจอหมอกหนาช่วงเช้ามีฝนเล็กน้อยบางจุดค่ะส่วนภาคอีสานอากาศเย็นต่ำสุด 18-21 องศาตกบ่ายร้อน 31 องศาค่ะมาที่ภาคกลางกันบ้างนะคะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเจอกับอากาศเย็นๆสบาย 22 องศากับมีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกับภาคตะวันออกนะคะอากาศเย็นแล้วก็ระหว่างวันเริ่มร้อนสูงสุด 34 องศาลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะเจอฝนหนักกว่าภาคอื่นๆค่ะชาวเรือเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะฝั่งตรงกันข้ามฝั่งอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรมีโอกาสเจอฝนได้30%ค่ะกลับมาที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาช่วงกลางวันเริ่มร้อน 33 องศาค่ะ